คุณเคยรู้สึกไหมคะบางวันอยู่ดีๆก็รู้สึกหมดแรงทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรอยู่กับใครบางคนแล้วใจมันหดแต่บางคนแค่ยิ้มให้เราก็เหมือนได้ชาร์จพลังชีวิตแล้วคุณเคยถามตัวเองไหมคะว่าพลังงานพวกนี้มันคืออะไรทำไมเรารู้สึกได้โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆหรือคุณเคยไหมคะเวลาที่คิดจะทำอะไรสักอย่างแล้วจู่ๆก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้นมาในใจว่าอย่าทำเลยมันไม่ใช่ทางแต่คุณก็ดันทุรังแล้วสุดท้ายก็พังแบบที่ใจเตือนตั้งแต่แรกนั่นแหละค่ะคือปัญญายาณวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกแต่เข้าใจง่ายเกี่ยวกับพลังงานในตัวเราและก็ปัญญายาณในหัวใจสองสิ่งที่บางคนไม่เคยมองเห็นแต่มีพลังที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตของเราค่ะพลังงานคืออะไรและทำไมมันถึงสำคัญมากกว่าที่คิดคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าพลังงานมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะแต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงพลังงานที่ไม่ได้วัดเป็นโวลต์แต่เป็นพลังงานที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้เป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลาแม้ในตอนที่เรานิ่งเฉยไม่พูดไม่ทำอะไรเลยก็ตามพลังงานที่ไม่พูดแต่ส่งเสียงดังกว่าคำพูดเคยไหมคะเดินเข้าไปในห้องที่เมื่อกี้เพิ่งมีคนทะเลาะกันเขาเงียบไปแล้วเขาแยกย้ายกันแล้วเขาอาจจะแกล้งยิ้มใส่กันด้วยซ้ำไปแต่คุณยังรู้สึกได้เลยว่ามีบางอย่างอึดอัดคุณหายใจไม่ทั่วท้องหัวใจมันตึงๆไม่รู้เพราะอะไรนั่นแหละค่ะคือพลังงานหรืออีกกรณีหนึ่งคุณเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านอาจจะไม่ได้ร่ำรวยหรูหราอะไรเลยแต่คุณกลับรู้สึกอบอุ่นสบายใจเหมือนบ้านนี้มีความรักล้อมรอบอยู่คุณยิ้มโดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำและนั่นก็คือพลังงานเหมือนกันค่ะมันไม่ต้องพูดแต่มันส่งสารถึงจิตใจของคนที่อยู่รอบข้างได้เสมอพลังงานอยู่ทุกที่ค่ะแม้ในความเงียบแม้ในสายตาและแม้ในความคิดพลังงานไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำนะคะแต่มันคือสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เรารู้สึกตลอดเวลาบางคนพูดได้ดีมากแต่เรากลับรู้สึกไม่ไว้ใจบางคนแทบไม่ได้พูดอะไรเลยแต่เรากลับรู้สึกอบอุ่นใจแปลกๆนั่นเพราะพลังงานคือคลื่นบางอย่างที่ส่งออกไปจากใจค่ะแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจส่งมันก็ส่งอยู่แล้วลองนึกภาพตามดูนะคะเวลาเราคิดลบอยู่ในใจอย่างเช่นอิจฉาระแวงโกรธไม่พอใจต่อให้เรายิ้มแค่ไหนคนที่รู้สึกไวเขาก็จับได้แม้เขาจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรก็ตามแต่เขาจะรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จริงใจเขาจะรู้สึกเหนื่อยกับคุณโดยไม่รู้เหตุผลและพลังงานกับโชคชะตามันเกี่ยวกันยังไงนี่คือจุดสำคัญมากค่ะพลังงานของเรานะคะคือสิ่งที่กำลังเรียกดูดประสบการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิตของเราคล้ายแม่เหล็กที่มองไม่เห็นถ้าเรานะคะมีพลังงานที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกขอบคุณอ่อนโยนเปิดใจเราจะดึงดูดผู้คนที่ใจดีโอกาสที่ดีสถานการณ์ที่ซัพพอร์ตเราและในทางตรงกันข้ามถ้าเรานะคะมีพลังงานที่เต็มไปด้วยความกลัวความโกรธความไม่พอใจเราอาจจะดึงดูดเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาแบบไม่รู้ตัวค่ะอย่างเช่นปัญหากับคนรอบข้างการเจอเหตุการณ์ที่ซ้ำเดิมเจอคนที่จี้ปมเดิมๆวงจรพลังงานซ้ำเดิมที่เราต้องหยุดให้คุณนะคะลองสังเกตตัวเองดูค่ะคุณเคยเจอเหตุการณ์ซ้ำๆไหมอย่างเช่นคนที่ไม่ให้เกียรติการถูกหักหลังความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการมันอาจจะไม่ใช่โชคร้ายแต่มันคือพลังงานเดิมในใจที่ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะจิตใต้สำนึกของเรามีพลังมากถ้าลึกๆนะคะเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความรักไม่คู่ควรกับเงิน
เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ตอกย้ำสิ่งนั้นเข้ามาซ้ำๆและมันจะไม่หยุดจนกว่าพลังงานภายในเราจะเปลี่ยนพลังงานในตัวเราคือรหัสที่จักรวาลอ่านได้ค่ะจักรวาลจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เราพูดแต่จักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานที่เราถืออยู่เป็นอยู่พูดอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือคุณอธิษฐานได้ทุกวันแต่ถ้าในใจคุณยังเต็มไปด้วยความกลัวเต็มไปด้วยความไม่เชื่อเต็มไปด้วยความรู้สึกขาดคุณจะดึงดูดแต่ความขาดเข้ามาและถ้าคุณเปลี่ยนเป็นพลังงานแห่งความรักพลังงานแห่งความมั่นใจพลังงานแห่งความพอใจในสิ่งที่มีแม้คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยสิ่งดีๆก็จะเดินเข้ามาหาคุณเองค่ะแล้วเราจะเริ่มเปลี่ยนพลังงานในตัวเราได้ยังไงมันเริ่มจากการรู้ทันค่ะรู้ทันว่าตอนนี้ใจเรากำลังอยู่ในพลังงานแบบไหนลองถามตัวเองในทุกๆเช้านะคะว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไงฉันถือพลังงานแบบไหนไว้ในใจมันคือพลังงานที่ฉันอยากให้จักรวาลสะท้อนกลับมาหรือเปล่าถ้าไม่ให้คุณนะคะหายใจลึกๆแล้วเปลี่ยนความรู้สึกบางครั้งแค่การยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจกก็เปลี่ยนพลังงานได้แล้วค่ะนี่คือตัวอย่างวิธีเรียกคืนพลังงานนะคะฟังเสียงธรรมชาติปล่อยให้พลังงานฟื้นฟูตัวเองกอดตัวเองนวดเบาๆที่หัวใจแล้วบอกว่าขอบคุณที่อยู่ตรงนี้นะเขียนขอบคุณ3อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้อยู่กับคนที่มีพลังงานบวกไม่บ่นไม่ลากเราให้จมจัดบ้านจัดห้องเอาสิ่งเก่าๆที่ไม่ใช้ที่ไม่ใช่ออกไปพร้อมเปิดรับพลังงานใหม่หลายคนนะคะอาจจะถามว่าพลังงานจะสะท้อนตัวตนแล้วก็เปลี่ยนโชคชะตาของเราได้ยังไงคุณเคยไหมคะเจอคนที่แต่งตัวดีดูสวยดูหล่อมีฐานะประสบความสำเร็จทุกอย่างแต่เวลาคุณอยู่ใกล้ๆคุณกลับรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนโดนกลืนรู้สึกเหมือนตัวเองถูกมองต่ำรู้สึกว่าเขากำลังแข่งขันกับคุณเปรียบเทียบกับคุณแม้คุณไม่ได้แข่งไม่ได้อยากที่จะเปรียบเทียบอะไรด้วยเลยแต่กลับกันบางคนหน้าตาธรรมดาเสื้อผ้าธรรมดาเรียบง่ายไม่ได้มีอะไรโดดเด่นแต่แค่มองหน้าเขาคุณกลับรู้สึกเหมือนโลกสว่างขึ้นทันทีรู้สึกสบายใจเหมือนได้รับการต้อนรับโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยความต่างตรงนั้นมันไม่ใช่รูปลักษณ์ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่หน้ากากไม่ใช่โปรไฟล์ไม่ใช่ท่าทีแต่มันคือพลังงานที่เขาเป็นไม่ใช่แค่พลังงานที่เขาปล่อยเพราะพลังงานไม่เคยโกหกและมันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะปลอมได้ค่ะพลังงานจะเท่ากับกระจกที่สะท้อนจิตวิญญาณพลังงานที่เราเปล่งออกมามันไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นด้วยท่าทางแต่มันคือตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะที่ถูกส่งออกมาอย่างเงียบๆไม่ว่าจะผ่านสายตาผ่านน้ำเสียงหรือแม้กระทั่งความคิดเงียบๆในใจเราถ้าลึกๆนะคะเราไม่รักตัวเองเราจะส่งคลื่นความรู้สึกฉันไม่คู่ควรออกไปโดยไม่รู้ตัวแม้ภายนอกนะคะคุณจะยิ้มแต่มันจะเป็นรอยยิ้มที่สั่นไหวคนอื่นจะรู้สึกได้ว่ามันฝืนมันเจ็บมันไม่มั่นคงถ้าลึกๆเราอิจฉาเราจะส่งคลื่นการเปรียบเทียบออกไปคนรอบข้างจะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกเหมือนถูกตัดสินแม้คุณไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ถ้าลึกๆนะคะเราให้อภัยตัวเองรักในสิ่งที่เป็นเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรผู้คนก็จะรู้สึกดีแค่ได้อยู่ใกล้เราพลังงานคือสนามแม่เหล็กที่เราสร้างไว้ค่ะพลังงานไม่ได้อยู่เฉยๆแต่มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาและมันนะคะทำหน้าที่ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับตัวมันเองถ้าใจของคุณนะคะเต็มไปด้วยความกลัวคุณจะดึงดูดสถานการณ์ที่มากระตุ้นความกลัวนั้น
คนที่หลอกใช้คนที่ไม่จริงใจหรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงถ้าใจของคุณนะคะเต็มไปด้วยความโกรธคุณจะดึงดูดคนที่ชอบกดข่มชอบข้ามเส้นชอบไม่ให้เกียรติคุณแต่ถ้าใจคุณมีความสงบมีความเข้าใจคุณจะดึงดูดโอกาสที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยพลังคุณจะเจอคนที่คุยแล้วเหมือนรู้จักกันมานานหรือแม้กระทั่งเรื่องดีๆที่เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวพลังงานปลอมไม่ได้ค่ะปลอมไม่ได้เลยจริงๆบางคนถามว่างั้นฉันแกล้งทำเป็นมั่นใจได้ไหมฉันฝืนยิ้มเพื่อดูเป็นคนมีความสุขได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ค่ะแต่ได้แค่ระยะสั้นแต่สุดท้ายแล้วความจริงในใจคุณจะชนะเสมอเพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อภาพลักษณ์ค่ะแต่จักรวาลจะตอบสนองต่อคลื่นความถี่ของใจคุณแกล้งยิ้มได้แต่คลื่นพลังงานที่คุณปล่อยออกมามันคือความเศร้าคุณแกล้งพูดให้ดูเข้มแข็งได้แต่ถ้าข้างในคุณกำลังกลัวผู้คนก็จะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงและยิ่งไปกว่านั้นนะคะพลังงานของคุณจะเลือกโชคชะตาให้คุณแบบที่คุณไม่รู้ตัวพลังงานเท่ากับเข็มทิศของชีวิตลองมองแบบนี้ดูนะคะชีวิตคือสนามแม่เหล็กส่วนพลังงานในใจของคุณคือเข็มทิศที่บอกว่าจะดึงดูดอะไรเข้ามาถ้าพลังงานที่เป็นเข็มทิศในใจคุณชี้ไปทางความเจ็บปวดคุณจะดึงดูดเรื่องที่เจ็บซ้ำเข้ามาเพื่อให้คุณยอมรับมันและก็รักษามันถ้าเข็มทิศของคุณชี้ไปทางการให้อภัยคุณก็จะดึงดูดโอกาสในการเริ่มต้นใหม่คนที่เข้าใจคุณแม้คุณยังไม่พูดอะไรเลยพลังงานที่คุณเป็นวันนี้คือผู้กำหนดบทตอนต่อไปของชีวิตคุณค่ะไม่ใช่โชคไม่ใช่ดวงไม่ใช่คนอื่นแต่คือพลังงานภายในล้วนๆตัวอย่างที่เราทุกคนเคยเจอนะคะลองนึกถึงตอนที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเองอย่างสุดๆวันนั้นคุณได้ยินแต่คำพูดตัดกำลังจากคนรอบตัวไหมได้เจอคนที่มองคุณเหมือนคุณไม่มีคุณค่าไหมแล้วลองนึกถึงวันที่คุณรู้สึกภูมิใจกับตัวเองดูนะคะวันนั้นอะไรๆก็จะดูง่ายไปหมดเจอคนดีๆเจอคำพูดที่ปลอบใจแม้กระทั่งเพลงที่เปิดในวิทยุก็ยังดูใช่ไปหมดนั่นแหละค่ะพลังงานมันทำงานตลอดเวลาและมันพูดเสียงดังโดยที่เราไม่ต้องออกเสียงเลยแล้วเราจะเปลี่ยนพลังงานภายในได้ยังไงก่อนอื่นเลยนะคะคุณจะต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกที่ไม่ใช่ซื่อสัตย์กับความคิดนะคะนั่นคือให้คุณฟังให้ได้ว่าข้างในลึกที่สุดตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกลัวหรอโกรธใครไหมอิจฉาใครหรือเปล่าและไม่ต้องตัดสินตัวเองค่ะแค่ยอมรับอย่างอ่อนโยนจากนั้นให้คุณค่อยๆปล่อยพลังงานนั้นไปผ่านการหายใจผ่านการให้อภัยหรือการพูดออกมาด้วยความรักคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่คุณจำเป็นต้องรู้เท่าทันพลังงานของตัวเองปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเมื่อใจของคุณเปลี่ยนค่ะพลังงานไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่มันคือภาษาของจักรวาลที่คอยตอบสนองคุณในทุกช่วงขณะถ้าคุณกำลังพยายามเปลี่ยนชีวิตให้เริ่มจากการเปลี่ยนพลังงานที่คุณเป็นก่อนค่ะไม่ใช่การแกล้งทำไม่ใช่การแกล้งเป็นแต่คือการเยียวยาการรักตัวเองและเลือกพลังงานใหม่ที่คุณอยากให้มันอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆพลังงานคือสิ่งที่อยู่กับเราทุกลมหายใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหาที่ไหนแต่คือสิ่งที่เราต้องกลับมารู้สึกให้ได้เมื่อคุณนะคะเปลี่ยนพลังงานได้ชีวิตคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนอย่างเงียบๆโอกาสจะไหลมาคนดีๆจะเดินเข้ามาและคุณก็จะเริ่มเชื่อว่าคุณคือผู้สร้างโชคชะตาด้วยพลังงานที่คุณเป็นปัญญาญาณเสียงดังที่สุดในความเงียบคุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมคะ
อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าไม่ควรไปที่นั่นเลยทั้งที่ทุกอย่างดูพร้อมหรือคุณอาจจะเคยเจอใครบางคนแล้วใจมันสะกิดแปลกๆว่าอย่าไว้ใจคนนี้นะทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิดคุณอาจจะเรียกมันว่าลางสังหรณ์บางคนเรียกมันว่าสัญชาตญาณแต่ในทางจิตวิญญาณเราเรียกมันว่าปัญญาญาณค่ะมันคือปัญญาที่ไม่ต้องเรียนรู้จากหนังสือปัญญาญาณไม่ใช่ความฉลาดแบบคำนวณ2+2จะเท่ากับ4ไม่ใช่ตรรกะไม่ใช่เหตุผลที่คุณอธิบายได้เสมอแต่มันคือความเข้าใจที่อย่างรู้ลึกเร็วแม่นยำและก็เงียบค่ะคุณไม่จำเป็นต้องคิดยาวไม่ต้องขอความเห็นจากใครเพราะมันจะเหมือนเสียงที่พูดเบาๆในใจว่าทำแบบนี้แหละใช่แล้วไปทางนี้ดีกว่านะแม้มันจะดูแปลกไปหน่อยเสียงนั้นอาจไม่ดังแต่มันชัดอาจไม่อธิบายเป็นเหตุผลยาวๆแต่คุณรู้สึกได้แล้วทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินเสียงนี้ล่ะนั่นก็เพราะว่ามันเบาค่ะเบามากๆเสียงของปัญญาไม่ใช่เสียงที่ตะโกนมันเหมือนเสียงกระซิบในห้องเงียบสนิทแต่ปัญหานั้นก็คือชีวิตของเรามักไม่เงียบพอไม่เงียบพอจากอะไรจากเสียงแจ้งเตือนมือถือเสียงของคนรอบข้างที่คอยบอกว่าเธอต้องเป็นแบบนั้นเธอต้องเป็นแบบนี้เสียงของอดีตที่เรายังฝังใจเสียงการเปรียบเทียบกับคนอื่นเสียงความกลัวว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะล้มเหลวไหมเสียงพวกนี้มันตะโกนตลอดเวลาจนกลบเสียงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราไปเสียงที่มาจากจิตวิญญาณของเราเองต่อไปนี้นะคะจะเป็นเรื่องเล่าให้คุณได้เห็นภาพนะคะผู้หญิงคนหนึ่งกับเสียงที่เธอเกือบจะไม่ฟังมันเธอกำลังจะเซ็นสัญญาทำงานกับบริษัทใหญ่ทุกอย่างดูดีรายได้ดีสวัสดิการดีผู้คนดูเป็นมิตรแต่คืนก่อนที่เธอจะเซ็นสัญญาเธอรู้สึกแน่นหน้าอกแปลกๆนอนไม่หลับทั้งคืนแล้วก็มีเสียงเบาๆบอกว่าอย่าไปเธอต่อสู้ในใจต่อต้านในใจเพราะมันดูไม่สมเหตุสมผลแต่แล้วสุดท้ายเธอก็ฟังเสียงนั้นและปฏิเสธงานนี้และไม่กี่เดือนต่อมาบริษัทนั้นปิดกิจการกระทันหันคนในโดนเลิกจ้างและยังมีข่าวการฉ้อโกงจากผู้บริหารอีกด้วยเธอถึงได้เข้าใจว่าเสียงเบาๆในคืนนั้นมันคือปัญญาญาณเสียงที่ช่วยเธอพ้นจากหายนะโดยไม่ต้องมีเหตุผลใดๆมาอธิบายปัญญาญาณเท่ากับเข็มทิศที่แม่นยำที่สุดลองนึกถึงเข็มทิศดูนะคะมันจะชี้ทิศเหนือเสมอแต่คุณต้องหยุดเดินก่อนถึงจะดูมันได้ชัดถ้าคุณนะคะมัวแต่วิ่งมันจะสั่นไหวและไม่แม่นเลยชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะถ้าคุณมัวแต่วุ่นวายเกินไปเครียดเกินไปหนีความรู้สึกตัวเองตลอดเวลาคุณจะไม่มีวันได้ยินเสียงภายในที่แสนฉลาดนี้แล้วเราจะเปิดรับปัญญาญาณนี้ได้ยังไงไม่ยากเลยค่ะแต่มันจะต้องอาศัยความกล้าที่จะหยุดนะคะหยุดอะไร 1. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นปัญญาญาณจะพูดกับคุณในแบบของคุณไม่เหมือนใครค่ะอย่างที่สองนั่นก็คือฝึกอยู่กับความเงียบเดินคนเดียวในป่าเปิดเพลงบำบัดเบาๆหรือแค่ปิดมือถือสักชั่วโมงหนึ่ง 3. หายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ใจฉันอยากบอกอะไรกับฉันแล้วรอฟังคำตอบที่ไม่ใช่มาจากความคิดแต่มันจะมาจากความรู้สึกลึกๆ 4. เขียนไดอารี่หรือว่าจดบันทึกสิ่งที่ได้ยินค่ะบางครั้งนะคะปัญญาญาณจะมาในรูปของคำหรือประโยคสั้นๆที่คุณเขียนไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะกลับมาอ่านแล้วน้ำตาไหลเพราะมันแม่นเกินกว่าจะบังเอิญเมื่อคุณนะคะฟังปัญญาญาณคุณจะไม่เดินหลงทางอีกเลยไม่ใช่เพราะว่าคุณมีแผนที่ที่สมบูรณ์แต่เพราะคุณเชื่อมั่นในเข็มทิศ
ของตัวเองและเข็มทิศนี้เองล่ะค่ะไม่มีใครให้คุณได้มันอยู่ในตัวคุณมาตลอดเพราะฉะนั้นจงเงียบพอเพื่อที่จะได้ยินมันจงกล้าพอที่จะเชื่อมันและจงรักตัวเองพอที่จะเดินตามมันเพราะสุดท้ายไม่มีเสียงไหนในโลกนี้ที่จะรู้จักทางของคุณได้ดีไปกว่าเสียงในใจคุณเองคุณจะเชื่อเสียงไหนระหว่างสมองกับปัญญาญาณคุณเคยมีโมเมนต์นี้ไหมคะที่รู้สึกบางอย่างในใจแต่ดันไม่เชื่อมันเพราะสมองมันบอกว่าอย่าไร้เหตุผลน่ะสุดท้ายคุณเลือกฟังสมองแล้วมันก็พาคุณเดินเข้ากับดักหลายครั้งเลยใช่ไหมคะสมองมันฉลาดแต่มันไม่ใช่ทุกคำตอบค่ะสมองจะเป็นเครื่องมืออันน่าทึ่งมันช่วยให้เราวางแผนคิดล่วงหน้าคิดวิเคราะห์ตัดสินใจอย่างมีระบบแต่มันก็มีข้อจำกัดใหญ่มากๆค่ะสมองของเราจะเก็บข้อมูลมาจากอดีตจากสิ่งที่เคยเจ็บเคยกลัวเคยล้มเหลวมันเลยเอาประสบการณ์เหล่านั้นค่ะมาวิเคราะห์เพื่อปกป้องเราฟังดูดีใช่ไหมคะแต่ปัญหานั่นก็คือสมองมักจะเอาอดีตมาใช้ตัดสินปัจจุบันค่ะโดยที่ลืมไปว่าบางครั้งสิ่งที่ใช่ในตอนนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนปัญญาญาณไม่ใช่เหตุผลแต่มันเป็นความจริงซึ่งต่างจากสมองปัญญาญาณไม่ได้ใช้ตรรกะไม่ต้องอ้างเหตุผลแต่มันคือความรู้สึกอย่างรู้ที่มาจากจิตวิญญาณของเราโดยตรงมันรู้ทันทีว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ไม่ต้องมีข้อมูลย้อนหลังไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องให้ใครยืนยันมันแค่รู้แล้วก็พูดกับเราด้วยเสียงที่เงียบและก็อ่อนโยนที่สุดว่าไปทางนี้เถอะหยุดเถอะมันไม่ใช่ทางของเรานี่แหละค่ะมันจะพูดด้วยเสียงประมาณนี้แล้วทำไมเราถึงเลือกเชื่อสมองมากกว่าปัญญาญาณล่ะนั่นก็เพราะว่าสมองมันเสียงดังค่ะมันขยันพูดตลอดเวลามันมีเหตุผลที่ดูน่าเชื่อมันทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยแม้จะไม่ใช่ของจริงส่วนปัญญาญาณมันจะเงียบเบาเรียบง่ายและบางครั้งก็ไม่มีอะไรจะมาอธิบายว่าทำไมคนส่วนใหญ่เลยเลือกฟังสมองโดยเฉพาะเวลาที่กลัวผิดพลาดกลัวโดนหัวเราะกลัวล้มเหลวกลัวโดนปฏิเสธกลัวจะกลายเป็นคนประหลาดที่ทำอะไรไม่เหมือนใครและนี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องเล่าที่เรานำมาให้คุณได้คิดแล้วก็เห็นภาพตามนะคะเสียงที่ฉันไม่กล้าเชื่อจนมันสายไปมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอรู้สึกตลอดเวลาว่าความสัมพันธ์ของเธอและก็แฟนมันแปลกๆเธอรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจแต่สมองของเธอก็บอกเธอว่าเขาก็ไม่ได้นอกใจนะเขาก็ยังอยู่กับเราอาจจะคิดมากไปเองทั้งที่ลึกๆแล้วใจมันบอกว่าเขาไม่รักเราแล้วแต่เธอก็เลือกที่จะฟังสมองต่อไปสุดท้ายเธอจับได้ว่าแฟนของเธอคบซ้อนมาเป็นปีเธอเสียใจมากแต่สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การโดนทรยศแต่คือความรู้สึกที่ว่าเธอรู้ตั้งแต่แรกแล้วแต่เธอไม่กล้าเชื่อเสียงนั้นสมองคือผู้พิทักษ์ค่ะแต่ปัญญาคือผู้อย่างรู้ลองจินตนาการแบบนี้ดูนะคะสมองเท่ากับยามเฝ้าประตูมันจะตั้งคำถามทุกอย่างที่เข้ามาว่าปลอดภัยไหมเคยทำมาก่อนหรือเปล่าถ้าทำแล้วจะเจ็บไหมเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมแต่ปัญญาญาณจะเท่ากับจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในบ้านมันอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากแต่มันรู้ว่าใครควรเข้าใครไม่ควรและรู้ว่าอะไรที่จริงแท้สำหรับบ้านหลังนี้และก็สำหรับตัวเราแล้วเราควรฟังเสียงไหนคำตอบนั่นก็คือทั้งสองเสียงมีบทบาทค่ะแต่คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้เสียงไหนนำทาง
ถ้าคุณนะคะกำลังจัดการเรื่องการเงินวางแผนการเดินทางคุณใช้สมองได้เลยค่ะเพราะมันแม่นมากแต่ถ้าคุณนะคะต้องเลือกเส้นทางชีวิตใหญ่ๆให้คุณฟังเสียงในใจคุณให้มากขึ้นค่ะเพราะปัญญาญาณจะมองเห็นมิติที่ตาเปล่ามองไม่เห็นตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นสมองบอกว่างานนี้เงินดีนะรับไปก่อนเลยแต่ใจบอกว่าเราจะหมดไฟแน่ๆถ้าอยู่ตรงนั้นหรือสมองอาจจะบอกว่าเขาดูดีโปรไฟล์ดีมากแต่ใจบอกว่าเขาไม่ใช่คนจริงใจแน่ๆนี่แหละค่ะวิธีที่สมองและก็ปัญญาญาณพูดกับเราไม่ต้องเลือกระหว่างสมองกับปัญญาญาณแต่เราต้องเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ควรฟังอะไรให้สมองเป็นเพื่อนร่วมทางแต่ให้ปัญญาญาณเป็นเข็มทิศและบางครั้งนะคะแม้โลกจะบอกว่าเธอคิดผิดแต่ถ้าปัญญาณบอกว่าเธอทำถูกแล้วจงเชื่อมันค่ะเราเกิดมาพร้อมทั้งเครื่องคิดและเครื่องรู้เครื่องคิดคือสมองเครื่องรู้คือจิตวิญญาณอย่าปล่อยให้เครื่องคิดกลบเสียงของเครื่องรู้เพราะในวันที่สมองพาคุณหลงเสียงที่จะช่วยคุณกลับมาหาตัวเองได้เสมอนั่นก็คือเสียงที่ไม่ต้องตะโกนเสียงที่ไม่ต้องขอเหตุผลเสียงที่อยู่กับคุณเสมอนั่นแหละค่ะเสียงปัญญาญาณถ้าคุณเคยไม่ฟังปัญญาญาณแล้วเจ็บไม่เป็นไรเลยนะคะแค่วันนี้คุณเริ่มตั้งใจฟังเสียงนั้นจะกลับมาดังขึ้นอีกครั้งและต่อไปนี้นะคะคือการฝึกใช้พลังงานและปัญญาญาณในชีวิตประจำวันค่ะคุณอาจจะเคยฟังคลิปแนวนี้มาหลายคลิปแล้วแต่ยังไม่เคยรู้ว่าแล้วฉันจะเริ่มใช้พลังงานใช้ปัญญาญาณได้ยังไงในชีวิตจริงในคลิปนี้เราจะไม่ใช่แค่พูดลอยๆว่าพลังงานสำคัญหรือว่าให้เชื่อเสียงในใจแต่เราจะพาคุณลงมือฝึกทีละขั้นทีละตอนแบบที่ทำได้จริงและเปลี่ยนชีวิตได้จริงค่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ 1. ให้คุณหยุดแค่วันละ5 นาทีเพื่อฟังเสียงภายในถามจริงๆนะคะใน1 วันคุณเคยเงียบจริงๆบ้างไหมไม่ใช่แค่ปิดเสียงโทรศัพท์แต่คือปิดเสียงในหัวปิดเสียงการเปรียบเทียบปิดเสียงของความรีบร้อนลองแค่5 นาทีต่อวันดูนะคะนั่งเงียบๆหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงจริงๆไม่ใช่คำตอบที่คุณอยากจะตอบแต่มันคือความรู้สึกที่มันอยู่ในใจจริงๆบางคนร้องไห้ทันทีทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจบางคนรู้เลยว่าฉันเหนื่อยมากแต่ฉันไม่ยอมรับมันเลยนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของปัญญาญาณเมื่อคุณนะคะกล้ายอมรับความรู้สึกตรงนั้นโดยไม่หนีเสียงภายในจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ 2. พลังงานไม่เคยโกหกแค่เรายังไม่กล้ามองมันตรงๆให้คุณนะคะลองฝึกเป็นนักสังเกตพลังงานแบบง่ายๆเช่นอยู่กับใครแล้วรู้สึกหมดแรงอยู่กับใครแล้วรู้สึกหายใจโล่งขึ้นบางคนนะคะเป็นเพื่อนกันมานานแต่หลังๆทำไมรู้สึกอึดอัดเวลาคุยกันนั่นอาจจะเป็นเพราะพลังงานของเขาเปลี่ยนหรือไม่ก็พลังงานของเราพัฒนาไปอีกระดับเพราะฉะนั้นอย่ารู้สึกผิดนะคะถ้าคุณเริ่มห่างจากบางคนเพราะพลังงานไม่เคยโกหกค่ะมันกำลังบอกว่าบางความสัมพันธ์หมดรอบพลังงานแล้วเช่นเดียวกันค่ะเวลาที่คุณเดินเข้าร้านบางร้านคุณยังไม่ทันได้ซื้ออะไรเลยแต่รู้สึกเบาใจรู้สึกอยากอยู่ต่อนั่นแหละค่ะคือสถานที่ที่มีพลังงานที่ดีเริ่มใช้ชีวิตด้วยการฟังคลื่นพวกนี้คุณจะเลือกสิ่งที่ดีต่อใจได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องใช้เหตุผลเยอะเลยค่ะ 3. เลิกฝืนใจซ้ำๆเพราะมันทำร้ายพลังงานมากกว่าที่คิดเวลาคุณนะคะฝืนใจทำอะไรที่ขัดกับใจร่างกายจะเริ่มอ่อนเพลียจิตใจจะเริ่มเฉาและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเสียงของปัญญาญาณจะเบาลงเรื่อยๆมันไม่ใช่เพราะปัญญาญาณหายไป
แต่เพราะว่าเราไม่ฟังมันเลยหยุดพูดค่ะคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะต้องอยู่ในที่ทำงานที่ไม่มีความสุขเพราะกลัวการลาออกต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่หมดรักเพราะกลัวเหงาต้องฝืนยิ้มทั้งที่ในใจอยากร้องไห้เพราะกลัวคนอื่นจะผิดหวังการฝืนใจตัวเองบ่อยๆเหมือนคุณหันหลังให้กับตัวเองทุกวันและสุดท้ายนะคะคุณจะไม่เหลือพลังงานพอที่จะฟังเสียงอะไรเลยการเริ่มต้นฟังตัวเองคือการซื่อสัตย์กับพลังงานในใจเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่ขัดกับตัวเองบ่อยๆและหวังว่าชีวิตจะเบาสบายเพราะมันจะหนักขึ้นทุกวันจนวันหนึ่งคุณจะลุกไม่ขึ้นเลย 4. ขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่กล้าเลือกตามหัวใจอย่ารอให้ใครมายกย่องคุณแค่คุณกล้าทำตามเสียงข้างในนั่นก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วบางคนนะคะลาออกจากงานที่มั่นคงเพื่อไปเริ่มต้นใหม่บางคนกล้าจบความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขบางคนเริ่มดูแลร่างกายเพราะรู้ว่าฉันต้องถนอมพลังชีวิตฉันแล้วแม้คนรอบข้างจะไม่เข้าใจแม้บางครั้งคุณเองก็ยังไม่มั่นใจแต่ขอให้คุณบอกตัวเองเสมอนะคะว่าฉันภูมิใจที่กล้าเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับฉันแม้จะไม่มีใครเข้าใจเลยก็ตามแล้วคุณจะเห็นว่าจักรวาลจะเริ่มขยับพลังงานจะเริ่มเปลี่ยนและคุณจะเริ่มเป็นตัวจริงของตัวเองอย่างแท้จริงพลังงานและปัญญาญาณไม่ใช่ของวิเศษสำหรับคนพิเศษแต่มันคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณมาตั้งแต่เกิดแค่วันนี้คุณเลือกที่จะหยุดหายใจฟังแล้วก็เปิดใจต้อนรับมันกลับมาลองจินตนาการว่าชีวิตคือการเดินทางไกลท่ามกลางทะเลทรายบางวันคุณหลงทางบางวันเหนื่อยจนแทบล้มบางวันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังไปถูกทางไหมแต่ลึกลงไปในใจมีเข็มทิศเล็กๆอยู่เสมอแค่เราต้องหยุดวิ่งเพื่อที่จะมองมันให้ชัดพลังงานคือแสงที่เราถือไว้ปัญญาญาณคือเข็มทิศที่ซ่อนอยู่ในหัวใจคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งหมอดูไม่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่าคุณควรทำอะไรเพราะคำตอบทั้งหมดมันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วมันไม่ได้ซับซ้อนแค่เราต้องเงียบพอแล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากพอคุณไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่นเลยแค่กล้าจริงกับตัวเองมากพอที่จะยืนอยู่ตรงกลางความกลัวความสงสัยและก็ความเงียบเพราะถ้าคุณนะคะกล้าฟังมันจริงๆเสียงนั้นจะไม่เคยหลอกคุณเลยและเมื่อคุณนะคะเริ่มเชื่อคุณจะเริ่มเห็นเมื่อคุณเริ่มเห็นคุณจะเริ่มเปลี่ยนและเมื่อคุณเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตจะเปลี่ยนตามไม่ใช่เพราะโลกนี้ใจดีขึ้นแต่เพราะคุณเลือกปล่อยพลังงานที่ดีออกไปโดยไม่ต้องพยายามเพราะคุณเดินอยู่บนเส้นทางที่ใช่ของตัวเองโดยไม่ต้องให้ใครมายืนยันจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณเลยค่ะแค่คุณต้องหยุดเพื่อจะได้ยินมันจริงๆท้ายนี้ขอบคุณจากหัวใจนะคะที่เปิดใจฟังกันจนจบขอบคุณที่คุณยังอยู่ตรงนี้ในพื้นที่ที่เราต่างตั้งใจจะเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้นไม่ใช่เพื่อเป็นคนที่ดีเลิศไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นแต่เพื่อกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงเราอาจไม่ได้รู้ทุกคำตอบในวันนี้นะคะแต่แค่คุณเริ่มถามคำถามที่ใช่พลังงานของคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้วแค่คุณกล้าฟังความรู้สึกตัวเองปัญญาญาณก็เริ่มพูดกับคุณชัดขึ้นแล้วไม่มีอะไรต้องรีบไม่มีอะไรต้องแข่งคุณแค่ต้องเดินไปตามจังหวะของตัวเองเหมือนพระจันทร์ที่ไม่เคยรีบแต่ก็สว่างได้เสมอในเวลาของมันขอให้แสงของคุณไม่ดับหายไปกับความวุ่นวายของโลกขอให้เสียงภายในของคุณไม่เงียบหายไปเพียงเพราะใครบางคนไม่เข้าใจและขอให้ทุกพลังงานที่คุณปล่อยออกไปย้อนกลับมาเป็นความรักความเมตตาและการเยียวยาที่คุณสมควรได้รับขอบคุณที่เดินไปด้วยกันในวันนี้จักรวาลคงมีเหตุผลที่พาเรามาเจอกันและพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าที่เราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าคือเรื่องอะไรแต่รู้แน่นอนว่า
หัวใจจะพาเราไปถูกที่เสมอด้วยรักและปรารถนาดีคลิปนี้เด็กคีขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ